นี่แรงแย่งหมาเน่าว่าพูดเล่นหลอกเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยลูกเอ้ยปอไหนลูกจ๋าอยู่ปอไหนฮะปอตังเถียอายอะไรลูกฮะอายทำไมเนี่ยคนเยอะแยะลูกจะอายใครเดี๋ยวไม่ต้องอายนะลูกนะหลังตรงเอายืดอกขึ้นอกผายไหล่พึงหน้าตึงคอตั้งนั่งหลังไม่งอคอไม่เอียงเสียงไม่ดังหางไม่ต้องกระดิกนะครับอยู่เฉยๆดีตรงแล้วเริ่มตรงแล้วอันดับแรกเราต้องเป็นนักเรียนที่มีระเบียบแล้วก็วินัยนะครับระเบียบวินัยเป็นหัวใจของผู้มีคุณธรรมเห็นไหมอ่านพร้อมกันเลยลูกอ่านพร้อมกันประมืออ่านนะครับพระอาจารย์เชื่อว่าพวกเราอ่านหนังสือออกทุกคนอ่านกลัวมองไม่เห็นเอาทุกคนสอนเลยลูกสุดยอดจริงๆมันปักแรดเราผมมือกับตัวเองเลยครับ